ยินเสียงนี่มันจะอยู่กองไกลๆนี่บ่มีอย่างดอกหมามันยังอยู่อุ้ยกบเขี้ยเห็นเด้อพี่น้องเขี้ยเท่าเองแล้วตัวนึงปลาแดงกันอยู่ที่เดิมเลยน้องเห็นบอกพี่น้อง1 2 3 4 5แต่ว่าเขาเอาไปแล้วตัวนึงนี่นตะแพงขนาดมีแต่ตัวดำยาหนูเอี่ยงมากัดมันนะก็รอนี่ไหนกดแล้วเสียงหมาเด้อเสือเหลือซัดเราได้หลักดันหมาทางบ้านแต่เขาเจ้าไม่สนใจแล้วสีเดียวกันหมดเลยเนาะตัวนั้นกับสีนี้อุ้ยปากคือเอาสีคือกันหมดเลยตีจองมาดิตัวตีจองเดี๋ยวจะหน่อยมืนตาลาซีหาบ้านให้น้องอยู่เอ้าสีคือกันไปเลยหรือว่าเป็นน้ำหากระเกิดละสีมันอันนั้นเนาะตัวแม่หรือตัวผู้วะตัวแม่เลี้ยงใหญ่แล้วเอากระเจียวไปโอ๊กหรือว่าเป็นน้ำมันยังน้อยอยู่เนาะสีเดียวมันเลยจักโตยังจักโตอ้าวสีอุ้ยเป็นน้ำมันยังน้อยเหรอเบิดระบหรือว่ามันหนีไปอีกจีปลาได้6 ตัวตัวที่ลูกตัวที่5ตัวเทิกหรือตัวผู้ตัวเทิกที่แบบนี้เบิดแล้ววะตัวหนึ่งเราอยู่นี่กินเองอยู่บนนี่แหละโอ้ยลึกละไปออกมาเอาเบิดแล้วบ่เด้ย่างอยู่นะฮะ